ม้สวยงามให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะคะบริเวณนี้ก็จะเป็นสามแยกหนองคอเลี้ยวขวาเข้าตัวเมืองจันทร์นะคะบริเวณนี้ก็จะเป็นแถวน้ำตกพิวแล้วนะคะเพื่อนๆซ้ายมือตรงนี้จะเป็นทางเลี้ยวเข้าน้ำตกพิวนะคะเนี่ยค่ะวิวภูเขาด้านนี้ต่อบริเวณนี้ก็จะเป็นสามแยกแหลมสิงห์นะคะเลี้ยวขวาขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ